พลังแห่งอภิจิตรปาฏิหาริย์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับท่านครับถ้าท่านใช้สิ่งนี้เป็นเราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันครับ You are Placebo ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ทำหนังสือ Supernatural นะครับแล้วคุณผู้ฟังเองก็ได้เห็นถึงความลับบางอย่างที่มันอยู่ในนี้ครับซึ่งมันทรงพลังมากและถ้าหากท่านเข้าใจหนังสือเล่มนี้ท่านจะสามารถเอาพลังที่อยู่ในตัวท่านมาใช้กับทุกส่วนที่เกี่ยวกับสุขภาพครับสุขภาพกายสุขภาพใจหรือแม้แต่การดึงดูดความสำเร็จขึ้นอยู่กับสิ่งนี้เลยเป็นโอกาสดีครับที่ผมจะนำหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้คุณผู้ฟัง You are Placebo ในช่วง2 ปีที่แล้วผมมีโอกาสได้ทำหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็สารภาพเลยว่าหนังสือดร. โจ ดิสเพนซายากทุกเล่มครับในการที่จะทำสรุปบทเรียนหนึ่งอาจจะใช้เวลาเกือบวันหนึ่งในการหาข้อมูลหารีเสิร์ชมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านแต่แน่นอนครับนั่นคือสิ่งที่ผมเต็มใจอย่างยิ่งที่จะอุทิศตนเพื่อนำความรู้นั้นให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่านเรามาเริ่มกันแบบนี้ครับเราจะมาไขความลับกันก่อนผมจะมีประโยคนึงให้คุณผู้ฟังจำครับขอแค่ประโยคเดียวและเมื่อผมพูดไปแล้วผมขอให้ท่านพูดประโยคนี้ย้ำกับตัวเองสัญญากับผมนะครับประโยคนั้นก็คือทุกสิ่งในโลกนี้คือพลังงานพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกสิ่งในโลกนี้คือพลังงานและพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันผมขอให้ทุกท่านพูดทวนในสิ่งที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้เพราะมันจะเป็นพื้นฐานความเข้าใจทั้งหมดในเรื่องของจิตวิญญาณเหตุผลเป็นเพราะจิตวิญญาณมันจับต้องไม่ได้ครับแต่เรารู้ว่ามันมีอยู่เพราะถ้ามันไม่มีตัวตนของเราก็คงจะสูญสลายไปแล้วทุกท่านครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อผมมีสิ่งหนึ่งอยากจะมาส่งมอบให้กับทุกท่านและเป็นสิ่งที่ผมใช้มาจนถึงทุกวันนี้ครับกิจวัตรยามเช้าของผมนะครับนอกจากการวิ่ง 10-20 โลก็จะมีเรื่องของสมองที่ผมต้องดูแลครับเหตุผลเป็นแบบนี้ครับการสรุปเนื้อหาหนังสือการนำคอนเทนต์มาถ่ายทอดให้กับทุกท่านเป็นงานที่ใช้ความคิดและใช้พลังงานสมองเยอะมากๆครับดังนั้นกิจวัตรการดูแลหรือบำรุงสมองของผมจึงเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดผมเลยต้องมีตัวช่วยครับและตัวช่วยที่ผมเลือกคือสิ่งนี้ครับทุกท่าน Fish Oil Soft Gel Fish Oil Soft Gel นี่ครับมีปริมาณโอเมก้า 3ที่เทียบเท่าได้กับการรับประทานปลาจริงๆและที่สำคัญที่ผมได้รับคือความสะดวกครับและผมกำลังส่งต่อความสะดวกนี้ให้กับทุกท่านและจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้ครับนอกจากโอเมก้า 3 Norway Daily จาก Clarity ครับทุกท่านจะเห็นได้ว่าแบรนด์นี้อยู่คู่ช่องเรามานาน Clarity ครับเป็นแบรนด์น้ำมันปลาซึ่งน้ำมันปลาของเขาได้รับการสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกในประเทศนอร์เวย์ได้รับการตรวจสอบสารปนเปื้อนและที่สำคัญครับมีปริมาณโอเมก้า 3ที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายที่ต้องได้รับใน1 วันทุกท่านสามารถรับประทานสิ่งนี้ได้ทุกวันครับและผมรับประทานทุกวันเราต่างเป็นนักเรียนรู้เราพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอเราใช้สมองหนักมากใช่ไหมครับทุกท่านเพราะสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าการดูแลบำรุงรักษาสิ่งนี้จึงจำเป็นหากทุกท่านต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ Clarity ครับทุกท่านสามารถดูได้ที่ www.clarity.asia/thelibrarychannel ครับหรือจะคลิกที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวผมจะวางไว้ให้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้ส่งต่อสิ่งนี้กับทุกท่านครับและเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อครับเฟสที่1ที่ผมจะมาพูดคุยกันครับ You are Placebo Secret of Universe and the New Miracle Reality ความลับของจักรวาลและปาฏิหาริย์ในโลกแห่งกายภาพสิ่งที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งก็คือ Placebo นะครับเป็นคำศัพท์หนึ่งทางการแพทย์พูดง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนยาหลอกนั่นเองถ้าเราคิดว่าเราจะหายเราก็จะหายหากคุณหมอให้ยาอะไรมาแล้วเราเชื่อว่ายาตัวนี้มันจะช่วยให้เราสามารถหายจากโรคได้ถึงแม้ว่าในตัวยานั้นจะเป็นเพียงแค่น้ำตาลหรือสิ่งที่มันไม่ได้มีสารเคมีอะไรเราก็จะสามารถหายได้ถ้าเราเชื่อมันเลยเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งว่าแล้วทำไมเราจะต้องมาเรียนรู้เรื่องกลไกของจักรวาลด้วยเรียนรู้เรื่องของความคิดอย่างเดียวไม่พอหรืออย่างไรเรามาเริ่มกันเดี๋ยวผมจะไขคำตอบให้หากท่านรู้สิ่งนี้
ท่านจะกลายเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของท่านสิ่งที่ผมพูดไม่ได้เกินจริงเลยครับผมจะเล่าเรื่องราวที่สะท้อนพลาซิโบของการเป็นมนุษย์เรื่องแรกก็คือเรื่องราวของดร.โจเองครับในตอนนั้นครับมีการตัดสินใจอันบ้าคลั่งครั้งหนึ่งของดร.โจดร.โจดิสเพนซาเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนชื่นชอบการแข่งขันไตรกีฬาก็จะมีวิ่งมีว่ายน้ำและการปั่นจักรยานซึ่งดร.โจดิสเพนซาเองก็ฝึกซ้อมร่างกายตัวเองครับเพื่อที่จะไปแข่งรายการนี้แน่นอนว่าทุกๆคนที่ไปแข่งร่างกายก็อาจจะแข็งแรงกว่ามนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วแต่ในช่วงเวลานั้นครับการเข้าแข่งขันในวันนั้นดร.โจวิ่งเสร็จและเขาว่ายน้ำเสร็จแล้วไปปั่นจักรยานเพื่อที่จะแข่งขันระหว่างการแข่งขันในช่วงเวลานั้นมีรถยนต์คันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนดร.โจอย่างจังครับชนจนดร.โจกระเด็นออกไปไกลจากจักรยานแล้วก็โดนลากออกไปอีกประมาณ 10-20 เมตรดร.โจสาธยายว่าในตอนนั้นสิ่งเดียวที่เขานึกออกคือความตายความเจ็บปวดยังไม่เกิดขึ้นครับเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจนกระทั่งดร.โจได้ไปโรงพยาบาลผลก็คือกระดูกข้อต่อของเขาพังทลายไปหมดเลยคือถ้าทุกท่านมีโอกาสได้อ่านนะครับทุกท่านจะเห็นภาพแล้วรู้สึกว่ามันน่าสยดสยองมากผมจะอธิบายได้เลยว่ากระดูกข้อต่อโดยเฉพาะส่วนสันหลังพังทลายไปหมดเลยครับและผลที่คุณหมอแนะนำก็คือการผ่าตัดแล้วการผ่าตัดนี้ก็ใช่ว่าจะทำให้ดร.โจหายขาดจากโรคนี้แถมยังมีโอกาสสูงมากที่ดร.โจจะต้องพิการไปตลอดชีวิตเมื่อมาถึงการตัดสินใจครับดร.โจตัดสินใจว่าเขาจะใช้ความรู้เรื่องพลาซิโบเนี่ยแหละในการทำให้กระดูกกลับมาเชื่อมโยงกันเหมือนเดิมในตอนนั้นดร.โจปฏิเสธการรับการผ่าตัดครับซึ่งแน่นอนว่ามันขัดกับผลการวินิจฉัยของแพทย์แน่ๆแต่ดร.โจเลือกที่จะทำแบบนั้นจนท้ายที่สุดการไม่ยอมรับการผ่าตัดจากอุบัติเหตุระหว่างการแข่งขันกีฬานั้นหมอโจเลือกที่จะใช้วิชาพลาซิโบโดยการที่ตัวเองนั่งอยู่กับที่แล้วก็จินตนาการว่ากระดูกของเขาค่อยๆเยียวยาค่อยๆเชื่อมต่อกันมันจะเปรียบเสมือนการนั่งสมาธิและเราจดจ่อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนั่นเองครับประมาณนั้นเลยครับคุณผู้ฟังซึ่งดร.โจใช้เวลาทั้งสิ้น9 สัปดาห์ครับ9 สัปดาห์และต่อจากนั้นเขาเริ่มลุกได้เขาเริ่มเดินได้เขาเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้โดยไม่ได้รับการผ่าตัดใดๆจากแพทย์เลยนี่คือเรื่องที่หนึ่งที่ถูกเขียนลงไปครับเรื่องที่สองเรื่องราวของแซมลอนเดครับแซมลอนเดหรือลอนเฉยๆนะครับถูกชันสูตรหรือวินิจฉัยว่ามีมะเร็งพอกตับอยู่ซึ่งเป็นก้อนมะเร็งนะครับที่อยู่ตรงตับแพทย์วินิจฉัยไว้แบบนั้นและแพทย์ก็วินิจฉัยว่าคุณแซมเนี่ยจะไม่มีโอกาสรอดภายในระยะเวลาอันสั้นนี้เขาเลยถามคุณแซมว่าแล้วคุณแซมอยากจะให้หมอช่วยอะไรได้บ้างคุณแซมก็เลยตอบไปว่าไหนๆผมก็เป็นมะเร็งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตถึงเมื่อไหร่ผมขอให้คุณหมอช่วยทำการดูแลผมให้มีชีวิตรอดอยู่จนถึงช่วงคริสต์มาสได้หรือไม่ครับผมอยากดูความสวยงามไปจนถึงช่วงนั้นคุณหมอก็ตอบตกลงครับด้วยการดูแลและก็ปรนนิบัติในเรื่องของการแพทย์ให้ชีวิตของคุณแซมยืดต่อไปจนถึงช่วงระยะเวลาของคริสต์มาส 25 ธันวาคมนั่นเองซึ่งมีการเล่าไว้ครับเพื่อยืดชีวิตของลอนให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แพทย์แนะนำให้ลอนทำการผ่าเพื่อกำจัดเนื้อเยื่อมะเร็งในหลอดอาหารและกระเพาะอาหารครับซึ่งเป็นบริเวณที่มะเร็งแพร่กระจายมากที่สุดแน่นอนว่าคุณลอนเชื่อฟังหมอครับแล้วก็รับการปฏิบัตินั้นและทุกท่านฟังเรื่องราวต่อไปนี้ดีๆนะครับหลังจากที่ลอนออกจากโรงพยาบาลเมื่อลอนออกจากโรงพยาบาลในช่วงปลายเดือนตุลาคมครับเขามีสภาพดีกว่าเมื่อก่อนแบบทวีคูณครับยังเห็นได้ชัดเลยก่อนที่เขาจะรักษาตัวในโรงพยาบาลเขาดูหดหู่เขาดูเหมือนผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบสุดๆแต่พอเขาออกจากโรงพยาบาลแล้วต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ถึงช่วงคริสต์มาสเขาดูมีชีวิตชีวาเฉยเลยด็อกเตอร์ที่ดูแลก็ประหลาดใจนะครับชื่อว่าด็อกเตอร์เมเดอร์ครับแต่ก็ยินดีด้วยที่ลอนมีสุขภาพดีขึ้นขนาดนั้นจนกระทั่งหลังจากคริสต์มาส1 สัปดาห์ภรรยาของลอนก็พาเขากลับมายังโรงพยาบาลครับ
ผ่านช่วงคริสต์มาสมาแล้วนะครับ1 สัปดาห์ดรเมเดอร์รู้สึกประหลาดใจมากเพราะผู้ป่วยของเขาแซมลอนดูหดหู่ดูย่ำแย่เหมือนตอนแรกที่เข้ามาพบคุณหมอเลยซึ่งดรเมเดอร์กับทีมแพทย์ครับก็พยายามที่จะชันสูตรว่าก่อนหน้านี้ก็ยังสุขภาพดีอยู่เลยแล้วหลังคริสต์มาสเกิดอะไรขึ้นเขาพบจากการตรวจนะครับเขาพบไข้เพียงเล็กน้อยครับและร่องรอยของอาการปวดบวมมันก็ไม่ได้เยอะมากจากการเอ็กซเรย์ช่องอกแม้ว่าหล่อนจะไม่ได้อยู่ในสภาวะของการหายใจลำบากแต่ผลการตรวจเลือดทั้งหมดของหล่อนก็ดูปกติด้วยผลตรวจการเพาะเชื้อโรคอื่นๆก็เป็นลบดรเมเดอร์จึงได้ให้ยาปฏิชีวนะและออกซิเจนกับแซมลอนไปด้วยความที่ทีมแพทย์ภาวนาให้แซมลอนมีสุขภาพดีขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ก็ยังดีอยู่เลยจนกระทั่ง24 ชั่วโมงต่อมาครับแซมลอนเสียชีวิตครับและสิ่งที่มันพีคกว่านี้ก็คือมีเรื่องตลกเมื่อโรงพยาบาลทำการชันสูตรศพของลอนครับพบว่าตับของแซมลอนไม่ได้เต็มไปด้วยเซลล์มะเร็งครับมีเพียงแค่ก้อนมะเร็งเล็กๆอยู่ที่ตับผูซ้ายและจุดที่เล็กมากๆในปอดความจริงก็คือในทางการแพทย์มะเร็งที่เขาพบมันไม่ได้มีอานุภาพมากพอที่จะทำลายชีวิตคนคนหนึ่งด้วยซ้ำแต่แซมลอนกลับเสียชีวิตไปแล้วเพราะเขาเชื่อว่าเขากำลังเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนี่คือสิ่งที่มันจะบอกว่าน่าหดหู่แล้วก็มหัศจรรย์ในเวลาเดียวครับเห็นได้ชัดเลยว่าผลสแกนตับที่ผิดปกติในโรงพยาบาลเป็นผลลวงแต่คนที่เชื่อมันจริงๆคือเจ้าตัวและความเชื่อนั้นส่งผลให้สภาวะความเป็นอยู่ย่ำแย่ลงนั่นหมายความว่ามะเร็งอาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่ากับความเชื่อที่ว่าเขานั้นเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนั่นเองนี่คือเรื่องราวที่2ครับเรื่องราวที่3การผ่าเข่าที่ไม่เคยอุบัติขึ้นในปี 1996 ครับดรบรูซมอสลีย์ศัลยแพทย์กระดูกและกล้ามเนื้อได้คัดเลือกอาสาสมัครชาย10ท่านครับซึ่งทั้ง10ท่านนี้เป็นอดีตทหารและก็มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมบางคนเดินกระเพกบางคนต้องใช้ไม้เท้าบางคนจะต้องใช้วิธีพิเศษเพื่อที่จะเคลื่อนที่ได้คุณบรูซมอสลีย์ครับเลยต้องการที่จะทำการทดลองเรื่องพลาซิโบเลยด้วยการผ่าตัดหัวเข่าครับโดยวิธีการก็คือ2คนแรกเขาจะให้รับการผ่าตัดแบบการตัดเล็มเนื้อตายครับลองคิดภาพว่าผมผ่ากระดูกบางส่วนออกจากเข่าคุณผู้ฟังแค่คิดมันก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมครับในทางการแพทย์เรียกว่า debridement ครับนี่คือ2คนแรก3คนต่อมาจะรับการรักษาแบบการผ่าตัดส่วนล้างข้อเข่าหรือที่เรียกว่า lavage ส่วน5คนสุดท้ายทางทีมแพทย์จะให้รับการผ่าตัดแบบ placebo ครับประมาณว่าให้ยาสลบแล้วก็อาจจะผ่าเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้ผ่าอะไรจริงให้มันเหมือนมีรอยแผลแล้วให้ผู้ป่วยเชื่อว่าตัวเองได้รับการผ่าตัดหัวเข่าไปเรียบร้อยแล้วนี่คือ5คนสุดท้ายทุกท่านมาลองคิดกันดูครับว่าผลสรุปเป็นอย่างไรผมจะขออ่านส่วนสรุปในเรื่องราวนี้ให้ฟังนะครับซึ่งมันมหัศจรรย์มาก2คนแรกผ่าตัดเล็มเนื้อตาย3คนต่อมาผ่าตัดส่วนล้างข้อเข่ากับ5คนสุดท้ายผ่าตัดหลอกผลสรุปก็คือหลังการผ่าตัดในงานวิจัยรายงานว่าผู้ป่วยทั้ง10คนสามารถเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นย้ำนะครับทั้ง10คนที่ผ่าตัดคนละแบบซึ่งที่จริงแล้วผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดหลอกไม่เพียงแต่มีอาการดีขึ้นใกล้เคียงกับคนที่ได้รับการผ่าตัดจริงด้วยซ้ำแม้กระทั่งอีก6เดือนให้หลังจากนั้น6ปีเมื่อมีการสัมภาษณ์ผู้ป่วย2คนที่ได้รับการผ่าตัดหลอกคนเหล่านี้รายงานว่าพวกเขาก็เดินได้ปกติไม่มีอาการปวดแถมเขาเคลื่อนไหวได้มากขึ้นด้วยซ้ำทุกท่านครับมันมหัศจรรย์มากและยังบอกอีกว่าในตอนนี้พวกเขาสามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันต่างๆที่เคยทำไม่ได้ก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดดังนั้นคำถามที่จะไม่ถามไม่ได้ครับเป็นไปได้หรือไม่ที่ผู้ป่วยเหล่านี้จะมีอาการดีขึ้นเพียงเพราะพวกเขามีความศรัทธาและเชื่อมั่นในความสามารถของแพทย์พูดง่ายๆก็คือศรัทธาว่าเขาจะหายและศรัทธาว่าแพทย์ของเขาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมีความศรัทธาในโรงพยาบาลแม้กระทั่งห้องผ่าตัดที่ดูทันสมัยเพียงแค่พวกเขาจินตนาการถึงการมีชีวิตโดยที่เขาหายดีจนสามารถเดินได้จนปกติและโอบรับมันเข้ามาในชีวิตจึงทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่
นี่คือคำถามครับและทีนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังพอฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านที่อยู่ในโลกวิทยาศาสตร์ก็จะเริ่มตั้งคำถามว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าทำไมความคิดที่มันจับต้องไม่ได้มันส่งอิทธิพลขนาดนั้นผมเชื่อว่าทุกคนตั้งคำถามเพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเราจะมาเริ่มที่คำถามกันครับคุณผู้ฟังคำถามเหล่านี้ทุกท่านจะได้รับคำตอบไปคำถามที่1หากเรากำลังคิดว่าร่างกายกำลังรักษาหรือเยียวยาตัวเองอยู่การเยียวยามันก็จะเกิดขึ้นมันเป็นแบบนั้นง่ายๆเลยจริงหรือเปล่าคำถามที่2หากเราจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่เราศรัทธากับมันจริงๆมันก็จะเกิดขึ้นในอนาคตใช่หรือไม่คำถามที่3จากเรื่องราวข้างต้นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่มนุษย์คิดบากบั่นคิดค้นมาเป็นพันๆปีแต่สุดท้ายมันก็ยังตามหลังพลังนุภาพของจักรวาลและจิตวิญญาณอยู่อย่างนั้นหรือและคำถามสุดท้ายหากทั้งหมดที่ผมพูดมามันเป็นไปได้เราทุกคนในฐานะมนุษย์เรามีพลังอันสูงส่งขนาดนั้นเลยหรือแล้วหากเป็นแบบนั้นจะใช้อย่างไรคำถามทั้งหมดที่ผมถามไปทุกท่านจะได้รับคำตอบเรามาเริ่มที่ข้อที่1กัน A brief history of the placebo คำว่า placebo ครับเราจะมาดูกันก่อนว่า placebo มาจากไหนแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรหลายท่านอาจจะสงสัยว่า placebo มันแปลว่าอะไรมันเป็นคำที่มาจากภาษาละตินครับมีความหมายว่าข้าพเจ้าจะรักษาในขณะที่คำตรงข้ามก็คือ nocebo ที่แปลว่าข้าพเจ้าจะทำลายนี่คือความหมายครับซึ่งการค้นพบพลาซิโบในช่วงแรกๆครับเกิดขึ้นในช่วงสงครามในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับเวลาสงครามมันใกล้จะสิ้นสุดแล้วมีการขาดแคลนมอร์ฟีนในหลายๆโรงพยาบาลสนามสถานการณ์นี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกในขณะนั้นครับบิชเชอร์กำลังทำการผ่าตัดทหารที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งเขาเกรงว่าหากไม่มียาแก้ปวดหรือมอร์ฟีนทหารคนดังกล่าวจะต้องพบความเจ็บปวดจากการผ่าตัดจนตายแน่ๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพยาบาลคนหนึ่งบรรจุน้ำเกลือใส่เข็มฉีดยาครับแล้วหลอกทหารว่านี่แหละมอร์ฟีนซึ่งเขาก็รีบฉีดให้กับทหารโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงราวกับว่าเธอกำลังฉีดมอร์ฟีนอยู่และแน่นอนว่าทหารทุกคนที่ได้รับน้ำเกลือไปไม่รู้สึกเจ็บปวดจากการผ่าตัดนั้นทั้งที่มันเป็นน้ำเกลือนะครับแต่เพราะทหารเหล่านั้นเชื่อว่าที่เขาโดนฉีดไปคือมอร์ฟีนนี่คือจุดเริ่มต้นของพลาซิโบทั้งหมดบิชเชอร์จึงสงสัยว่ามันเป็นไปได้อย่างไรที่น้ำเกลือจะสามารถใช้แทนมอร์ฟีนได้นี่คือจุดเริ่มต้นของพลาซิโบครับทุกท่านมันก็เลยเกิดการตั้งคำถามเกิดการวิจัยเกิดการทดลองแล้วก็พบว่าหากผู้ที่ได้รับการรักษามีความคิดและความเชื่อว่าภาพที่ตนเองกำลังจะหายดีมันจะเกิดขึ้นมันจะส่งอิทธิพลต่อโลกแห่งความเป็นจริงพูดง่ายๆก็คือความคิดส่งผลต่อโลกความเป็นจริงครับนี่คือข้อแรกที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังเข้าใจก่อนประวัติศาสตร์การเกิดขึ้นของพลาซิโบและข้อที่2 The new reality of thought and reality การสร้างความเป็นจริงใหม่และความคิดกับความเป็นจริงเราจะมาสร้างความเป็นจริงใหม่กันครับคุณผู้ฟังเข้าใจแล้วว่าถ้าเราสามารถเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในนี้ได้โลกกายภาพมันจะเปลี่ยนไปด้วยและเราจะฝึกสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรในแง่มุมนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพแล้วนะครับแต่มันรวมไปถึงเรื่องของเป้าหมายชีวิตเรื่องของความสำเร็จเรื่องของความมั่งคั่งทุกอย่างเกิดขึ้นในนี้และผมจะพาทุกท่านมาค่อยๆฝึกกันเหตุผลอะไรเราจึงไม่ควรใช้ชีวิตอยู่กับโหมดอัตโนมัติหรือออโต้ไพลอตนั่นเองที่เราเรียกกันนะครับดร.โจครับหากให้ผมนำบทเรียนที่สำคัญมาอิงอยู่กับเรื่องของการสร้างชีวิตหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดคุณผู้ฟังลองคิดดูครับทุกท่านมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรทุกท่านอยากจะเติบโตไปในทิศทางไหนอยากจะมีความก้าวหน้าแน่นอนเราทุกคนต้องการความก้าวหน้าในชีวิตถูกต้องไหมครับไม่เว้นแม้แต่สุขภาพเราทุกคนอยากมีสุขภาพดีเราทุกคนอยากจะมีหุ่นที่ดีเราทุกคนอยากจะร่ำรวยอยากจะเป็นคนที่ได้รับการยอมรับนับถือมันคือการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นครับมันคือการเปลี่ยนแปลงหมดเลยยกตัวอย่างเช่นผมอยากเป็นมหาเศรษฐีผมก็จะต้องทำสิ่งใหม่ๆที่ทำให้ผมก้าวหน้ามากขึ้นแล้วดึงดูดความมั่งคั่งมาถูกต้องไหมครับทุกท่านเราถึงมีคำว่าพัฒนาตัวเองนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแทบทั้งสิ้นครับและดร.โจก็บอกถึงสิ่งนี้เช่นกัน
เราจำเป็นต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นบุคลิกภาพของท่านสร้างความเป็นจริงส่วนตัวของท่านบุคลิกภาพประกอบไปด้วยความคิดอารมณ์และการกระทำที่เลือกซึ่งทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของมนุษย์คนนั้นหากเขาต้องการความเป็นจริงใหม่เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องการผมจะสรุปง่ายๆนะครับสมมุติคุณผู้ฟังอยากให้โลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองคือโลกที่ท่านประสบความสำเร็จท่านก็จะต้องเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพและตัวตนเพื่อที่จะนำพาตัวเองเข้าใกล้ความสำเร็จนั้นตรงกันข้ามหากท่านปรารถนาความสำเร็จแต่ไม่เปลี่ยนแปลงบุคลิกให้ดึงดูดความสำเร็จมันก็จะเป็นเพียงแค่ความฝันในโลกจินตนาการครับเท่านี้ก่อนครับหากปรารถนาการมีชีวิตที่ดีขึ้นมันย่อมหมายถึงการเปลี่ยนแปลงและถ้าท่านปรารถนาการเปลี่ยนแปลงท่านก็จะต้องเริ่มกระบวนการชีวิตใหม่เพราะเราไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ใหม่ได้จากการใช้ความคิดหรือการกระทำเก่าผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังดูภาพนี้ครับ same reality ความเป็นจริงเดิมมันเป็นเหตุผลที่สำคัญมากว่าทำไมเราไม่ควรใช้ชีวิตอยู่ในโหมดออโต้ไพลอตเช่นตื่นเช้าเวลาเดิมกินข้าวเวลาเดิมอาบน้ำเวลาเดิมไปทำงานด้วยทัศนคติเดิมๆไม่ได้ต้องการพัฒนาอะไรกลับบ้านมาก็ใช้ชีวิตเดิมๆประมาณว่าใช้ชีวิตไปวันๆเช้าชามเย็นชามนั่นเองผมก็จะตกอยู่ในลูปนี้ครับ same reality ไม่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ก้าวหน้าและผมจะต้องพบกับความเบื่อหน่ายความคิดเดิมๆนำไปสู่ตัวเลือกในชีวิตเดิมๆตัวเลือกในชีวิตเดิมๆนำไปสู่การกระทำและนิสัยเดิมๆการกระทำและนิสัยเดิมๆนำท่านไปสู่ประสบการณ์เดิมๆประสบการณ์เดิมๆนำท่านไปสู่ความรู้สึกเดิมๆแล้วก็วนลูปอยู่อย่างนี้ความเป็นจริงก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ตกอยู่ในลูปนี้ครับทุกท่านแต่ทีนี้ผมจะให้ดูอีกภาพหนึ่งหากทุกท่านลองเปลี่ยนพัฒนาความคิดก็เท่ากับว่าท่านเปลี่ยนความคิดเมื่อความคิดเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนต่อไปก็คือตัวเลือกในชีวิตท่านจะมองเห็นตัวเลือกหรือเห็นโอกาสมากขึ้นพอท่านเห็นโอกาสมากขึ้นท่านอาจจะเลือกเส้นทางใหม่พอเลือกเส้นทางใหม่การกระทำใหม่ก็เกิดพอการกระทำใหม่เกิดประสบการณ์ใหม่ก็จะเกิดขึ้นพอประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอารมณ์ของท่านเปลี่ยนและทุกสิ่งก็จะเปลี่ยนเพราะพลังงานมันเปลี่ยนไปแล้วครับคำว่าพลังงานครับยังจำประโยคที่ผมให้คุณผู้ฟังย้ำได้ไหมครับเมื่อความคิดเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนทุกสิ่งในโลกคือพลังงานพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันความสำเร็จก็เป็นอีกพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เป็นพลังงานชั้นสูงหากความคิดของเรามีระดับพลังงานเท่ากับความสำเร็จกฎแรงดึงดูดจะทำงานทันทีครับนี่คือความมหัศจรรย์ครับถึงแม้จะบอกว่านี่คือหนังสือที่อิงในเรื่องสุขภาพแต่มันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นถ้าตรงนี้คุณผู้ฟังเข้าใจแล้วผมอยากจะบอกว่าเดี๋ยวต่อจากนี้จะมีพีคกว่านั้นอีกครับคำถามต่อไปที่ดร.โจถามมาก็คือหากต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองสู่ตัวตนใหม่วิธีการมันคืออะไรดร.โจเรียกกระบวนการนี้ว่าการข้ามแม่น้ำแห่งการเปลี่ยนแปลงครับมีตัวท่านอยู่ในปัจจุบันอีกฝั่งหนึ่งและตัวท่านที่คนที่ต้องการจะเป็นนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งท่านจะต้องข้ามแม่น้ำเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนหรือพูดอีกอย่างก็คือเราจะต้องตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดใหม่อยู่ตลอดเวลาครับวันนี้ตัวผมในวันนี้กับตัวผมในพรุ่งนี้ตัวผมในวันพรุ่งนี้จะต้องไม่เหมือนกับคนในวันนี้ผมถึงจะได้เกิดใหม่หรือได้เป็นตัวตนที่ดีขึ้นนั่นเองอย่างแรกที่ผมจะสรุปให้คุณผู้ฟังจำไว้ก็คือยิ่งเราเปิดรับความคิดและประสบการณ์ใหม่ๆมากเท่าไหร่สมองจะยิ่งยืดหยุ่นครับและเมื่อสมองได้เกิดการเปลี่ยนแม้เพียงจุดเล็กน้อยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นทุกสิ่งในโลกกายภาพก็จะเปลี่ยนเพราะทุกอย่างในชีวิตของเรามันมาจากสมองครับทุกท่านนี่คือข้อที่2ข้อที่3 This is the way to create your miracle ต่อไปนี้คือวิธีสู่การใช้พลังอภิจิตแล้วนะครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาใช้สร้างสุขภาพสร้างความสำเร็จสร้างความเป็นจริงใหม่ในชีวิตและพอถึงตรงนี้ผมจะขอนำคำกล่าวหนึ่งของท่านตถาคตนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดคนจะเป็นไปตามสิ่งที่เขาคิดประโยคสั้นๆแต่ลึกซึ้งอย่างยิ่งครับดร.โจดิสเพนซาก็พูดถึงสิ่งนี้มนุษย์จะเป็นไปตามสิ่งที่เขาคิดและทุกความคิดมันก่อให้เกิดอารมณ์และอารมณ์แต่ละแบบล้วนมีพลังงาน
ดรโจพูดถึงวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่า epigenetics ครับแน่นอนว่าพอมันเป็นวิทยาศาสตร์ทางชีวะมันจะมีความยากนิดนึงแต่ผมสัญญาว่าผมจะอธิบายให้ท่านเข้าใจง่ายๆ epigenetics คือการศึกษาที่ว่าการแสดงออกของยีนสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนรูปแบบของ DNA DNA อยู่ในตัวเรายีนอยู่ใน DNA เป็นสับเซตย่อยครับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สามารถรับอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกการดำเนินชีวิตและพฤติกรรมรูปลักษณ์ภายนอกความคิดการกระทำและประสบการณ์ต่างๆล้วนถูกประกอบขึ้นจากสิ่งเล็กๆเช่นยีนและ DNA ครับ DNA คือ deoxyribonucleic acid ครับเป็นโมเลกุลที่มีคำสั่งทางพันธุกรรมสำหรับพัฒนาการทำงานและการเจริญเติบโตส่วนยีนเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ที่มีคำสั่งสำหรับการสร้างโปรตีนเฉพาะหรือชุดโปรตีนของมันทุกท่านรู้แค่นี้พอครับสรุปได้สั้นๆว่ายีนอยู่ใน DNA และ DNA อยู่ในนิวเคลียสอยู่ในเซลล์ร่างกายของเราเซลล์ร่างกายของเราเปรียบได้ดังอะตอมจำนวนอนันต์ที่หล่อหลอมตัวตนของเราอยู่ในตอนนี้เท่านั้นก่อนครับดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ความคิดมันเกิดพลังงานเปลี่ยนเมื่อพลังงานเปลี่ยนมันส่งผลต่อยีนครับและทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ล้วนถูกประกอบขึ้นจากสิ่งเล็กๆเมื่อยีนได้รับพลังงานและการเปลี่ยนแปลงเยอะๆเข้า DNA จะเริ่มเปลี่ยนนิวเคลียสจะเริ่มรับสัญญาณใหม่เซลล์ต่างๆก็จะเริ่มเปลี่ยนร่างกายก็จะเปลี่ยนเช่นกันทุกสิ่งมาจากสิ่งนี้ครับความคิดทุกความคิดที่เกิดขึ้นมันส่งผลต่ออารมณ์ดังนั้นความคิดและอารมณ์จึงอยู่ด้วยกันไม่สามารถแยกจากกันได้หากอารมณ์ดีท่านก็จะคิดถึงสิ่งที่ดีหากท่านคิดถึงสิ่งที่แย่ท่านก็จะอารมณ์เสียมันเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอารมณ์ในแต่ละแบบจึงมีพลังงานที่เกิดขึ้นมันส่งการเปลี่ยนแปลงในระดับที่เล็กที่สุดและการเปลี่ยนแปลงในระดับที่เล็กนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นซ้ำๆการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ย่อมเกิดเหมือนการควบรวมพลังงานแล้วเกิดบิ๊กแบงในระบบจักรวาลนั่นเองในที่สุดครับผมก็ได้พูดถึงจักรวาลแล้วและถ้าผมพูดมาถึงจักรวาลผมจะไม่พูดสิ่งนี้ไม่ได้ฟิสิกส์ควอนตัมดรโจดิสเพนซาเองก็ได้พูดถึงเรื่องจิตควอนตัมครับและเป็นคำที่น่าสนใจอย่างยิ่งแล้วคุณผู้ฟังเองก็น่าจะสนใจในเรื่องนี้แต่แน่นอนครับมันมีความซับซ้อนสูงมากเพราะทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังหารือกันอยู่แต่ผมมีความรู้ที่เพียงพอที่จะทำให้ท่านเอาไปพัฒนาตัวเองเราพูดถึงปรากฏการณ์ในระดับจักรวาลกันก่อนก็คือตรงนี้จะยาวนิดนึงนะครับเป็นข้อที่ 4 The Quantum and the Mastermind ควอนตัมและอภิจิตผมจะเริ่มที่ควอนตัมก่อนควอนตัมคืออะไรควอนตัมคือกฎฟิสิกส์ที่อยู่เหนือสามัญสำนึกของมนุษย์ครับกฎฟิสิกส์ทั่วไปที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียนมีชื่อว่านิวโทเนียนฟิสิกส์แต่เมื่อมนุษย์ได้ค้นพบอะตอมกฎการทำงานในโลกเล็กจิ๋วขนาดนั้นมันไม่สามารถถูกอธิบายได้ด้วยนิวโทเนียนฟิสิกส์แต่จะต้องถูกอธิบายด้วยควอนตัมฟิสิกส์เราจะมาเริ่มที่จักรวาลของเราได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากการระเบิดครั้งใหญ่ที่เรียกว่าบิ๊กแบงถูกต้องไหมครับจนทำให้เกิดพลังงานที่เป็นอนันต์และสสารนับไม่ถ้วนกระจายไปทั่วเอกภพและเมื่อเวลาได้ผ่านเลยไปพลังงานและสสารทั้งหมดได้ก่อการเกิดรวมรูปร่างอันเป็นระเบียบจากความยุ่งเหยิงกลายเป็นเศษซากกลายเป็นดาวเคราะห์รวมๆกันกลายเป็นระบบสุริยะมันมีวิถีตามกลไกที่จักรวาลได้รังสรรค์เอาไว้แล้วจนกระทั่งเมื่อเวลามันผ่านไปอีกดาวดวงหนึ่งที่ชื่อว่าโลกหรืออาจจะมีอีกหลายดวงมีสิ่งชีวิตเริ่มเกิดมาปรากฏการณ์ต่างๆล้วนถูกกำหนดขึ้นมาจากกลไกของจักรวาลทั้งสิ้นเหตุผลอะไรทำไมเราจะต้องเข้าใจการเกิดแล้วดับของจักรวาลด้วยใน 2,000 ปีก่อนครับอริสโตเติลได้ตั้งทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนประกอบขึ้นจาก4ธาตุดินน้ำลมและไฟในศตวรรษที่ 19มนุษย์ได้ค้นพบสิ่งที่สั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์และปรัชญามากที่สุดมันคือการค้นพบอะตอมครับอะตอมเป็นอนุภาคในระดับที่เล็กที่สุดที่มันได้ก่อกำเนิดทุกสรรพสิ่งมันประกอบไปด้วยนิวตรอนโปรตอนซึ่งเป็นประจุไฟฟ้าบวกและอิเล็กตรอนซึ่งเป็นประจุลบอิเล็กตรอนจะคอยวิ่งวนไปมาระหว่างนิวตรอนและโปรตอนเหมือนที่เราเห็นในโลโก้วิทยาศาสตร์นะครับซึ่งนิวตรอนและโปรตอนรวมกันเราจะเรียกว่านิวเคลียสเป็นก้อนอนุภาคที่อยู่ตรงกลางแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งรอบๆการค้นพบนี้ทำให้มนุษย์เกิดความกระจ่างในธรรมชาติของจักรวาลแต่ขณะเดียวกันมันก็ทำให้มนุษย์มืดแปดด้าน
ในช่วงเวลานั้นครับเพราะเมื่อมนุษย์ทำการศึกษาค้นคว้าพฤติกรรมของอะตอมมันไม่สามารถใช้ทฤษฎีแบบนิวโทเนียนได้เลยทฤษฎีแบบนิวโทเนียนถูกคิดโดยนิวตันนะครับเป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ที่เราเรียนกันในห้องเรียนมันไม่สามารถเอามาอธิบายปรากฏการณ์ในระดับอะตอมได้จนเมื่อถึงตอนนั้นแหละครับหากทุกสิ่งได้ถูกสร้างมาจากอนุภาคที่เล็กขนาดที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาการจะสำรวจความเป็นไปได้กับสิ่งที่เล็กจิ๋วขนาดนั้นเขาจะต้องใช้เวลาเขาจะต้องใช้วิธีการใดบ้างเขาก็เลยหาคำตอบมาเรื่อยๆจนกระทั่งครับคุณผู้ฟังเวลาได้ล่วงเลยมาอีก1 ศตวรรษศตวรรษที่20มนุษย์ได้ค้นพบอาณาจักรใหม่ที่ชื่อว่าควอนตัมเราเพิ่งค้นพบมันไม่นานนี่ครับหากการค้นพบอะตอมคือการรู้ว่าทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นมาจากอนุภาคที่เล็กจิ๋วการค้นพบอาณาจักรควอนตัมก็คือการค้นพบว่าสิ่งเล็กจิ๋วเหล่านั้นมันทำงานกันอย่างไรควอนตัมจึงเป็นกฎฟิสิกส์ใหม่ที่ใช้อธิบายความเป็นไปในโลกที่เล็กในระดับอะตอมและพวกเขาได้ค้นพบว่าพฤติกรรมของอะตอมไม่สามารถอธิบายได้ด้วยกฎฟิสิกส์แบบดั้งเดิมมันต้องใช้กฎฟิสิกส์ควอนตัมเอาล่ะครับทุกท่านผมจะจบเรื่องวิทยาศาสตร์ไว้เท่านี้ก่อนเพราะทุกท่านรู้แล้วว่าควอนตัมมาอย่างไรอะตอมเป็นอย่างไรแล้วใน 2,000 ปีก่อนเราเชื่ออะไรกันรู้แค่นี้พอก่อนครับเพราะต่อจากนี้มันจะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานและใช้ควอนตัมเพื่อที่จะให้ทุกท่านเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดมากขึ้นในปีนี้ทุกท่านจะได้เข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งแน่นอนเพราะทั้งหนังสือที่ผมกำลังเขียนรวมไปถึงหลักสูตรที่ผมกำลังจัดขึ้นเพื่อให้ทุกท่านเข้าถึงพลังอธิจิตหากทุกท่านเรียนรู้ The Library และติดตามช่องนี้เรื่อยๆทุกท่านจะเข้าใจสิ่งนี้ผมสัญญาครับเอาล่ะครับหลักฟิสิกส์ควอนตัมเมื่อทุกท่านค้นพบความเป็นไปของกฎในนี้นะครับผมจะสรุปอย่างที่ผมได้สรุปไว้ในตอนแรกทุกสิ่งคือพลังงานและทุกพลังงานย่อมมีความถี่ในแบบของมันหากท่านถามนักวิทยาศาสตร์แบบนิวโทเนียนเขาจะบอกว่าความว่างเปล่ามันคือความไม่มีมันไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าท่านไปถามนักวิทยาศาสตร์แบบควอนตัมฟิสิกส์เขาก็จะบอกว่าความว่างเปล่าที่เห็นอยู่จริงๆมันมีพลังงานต่างขั้ววิ่งชนกันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตลอดเวลาทุกที่จึงมีพลังงานแม้แต่ความว่างเปล่ามันเลยเป็นเหตุผลที่ผมให้ทุกท่านจำประโยคแรกที่ผมให้จำไปนั่นเองครับหากแม้แต่ความว่างเปล่าก็ยังมีพลังงานที่ต่างขั้วกันวิ่งชนกันทุกสรรพสิ่งจึงล้วนเป็นพลังงานทั้งสิ้นพลังงานใดก็ตามที่คล้ายคลึงกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันและทุกท่านครับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยิ่งใหญ่กว่าทุกสรรพสิ่งพลังงานนี้วิ่งเร็วกว่าเสียงวิ่งเร็วกว่าแสงซึ่งจริงๆแล้วผมอาจจะบอกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องวิ่งเร็วกว่าด้วยซ้ำเพราะมันไม่ต้องมีตัวกลางในการเดินทางพลังงานอันมหัศจรรย์นั้นคือสิ่งที่เราเรียกกันว่าจิตครับจิตมันวิ่งเร็วกว่าเสียงมันเร็วกว่าแสงมันไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทางด้วยซ้ำเมื่อมุ่งจิตไปที่สิ่งใดมันย่อมไปถึงจุดนั้นหากเราฝึกสิ่งนี้ได้โลกกายภาพที่เราจับต้องได้จะเปลี่ยนครับนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเราต้องเรียนสิ่งนี้ให้ลึกซึ้งเพราะมันกำหนดทุกสิ่งในชีวิตของเราอยู่นี่คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหากยีนและ DNA เป็นดั่งธาตุที่เล็กที่สุดในโลกมนุษย์ความคิดและจิตก็เป็นดั่งธาตุที่เล็กที่สุดละเอียดที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดในโลกแห่งควอนตัมหากความคิดและจิตมีพลังงานที่สูงยีนและ DNA ย่อมเปลี่ยนไปด้วยการที่มันมีพลังงานที่สูงขึ้นและเมื่อยีนกับ DNA เปลี่ยนทุกสิ่งที่ท่านเห็นย่อมเปลี่ยนนี่คือ Quantum and Mastermind ครับเอาล่ะครับพอทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมจักรวาลสร้างอะไรมาแบบนี้มันดูมหัศจรรย์มากเลยเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างจักรวาลก็ไม่อยากให้มนุษย์รู้แบบแน่ชัดครับเราเลยจะต้องค้นหามันไปอยู่อย่างนี้จบที่เฟสที่1นะครับเฟสที่2ครับเราจะเอาบทเรียน Placebo ทั้งหมดที่ผมพูดมาใช้กับชีวิตจริงกันหากเราเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งเป็นพลังงานและถ้าเรายกระดับพลังงานได้ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแล้วยกระดับพลังงานยังไงเราจะต้องทำอย่างไรถ้าท่านทำตามสิ่งที่ผมบอกต่อไปนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นพลังงานชีวิตของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นพลังงานที่สูงเปรียบเสมือนความสุขและความพึงพอใจพลังงานที่ต่ำเปรียบเสมือนความทุกข์ระทมและความเบื่อหน่ายในการใช้ชีวิตวิธีการที่1 elevate your emotion ยกระดับอารมณ์ของท่านให้สูงเข้าไว้ครับผมจะขออนุญาตอ่านตรงนี้ให้ฟังเราสามารถเปลี่ยนแปลง
ยีนและ DNA ของเราได้โดยการอาศัยความคิดและสิ่งแวดล้อมรอบตัวทุกความคิดที่เรากำลังส่งสัญญาณไปให้ยีนของเรามันจะแสดงการเปลี่ยนแปลงไปในทางใดทางหนึ่งไม่ว่าท่านจะเห็นหรือไม่การคิดในแง่ลบทำให้ยีนแสดงออกในทางที่เป็นพิษและนำไปสู่ปัญหาเวลาเครียดปวดท้องบ้างสุขภาพย่ำแย่บ้างอาหารไม่ย่อยบ้างเพราะความเครียดคือพลังงานลบที่ส่งไปที่ยีนนั่นเองตรงกันข้ามการคิดในแง่บวกนำไปสู่การแสดงออกของยีนที่ดีและมีสุขภาพดีวันไหนอารมณ์ดีมากๆโอ้โหขับถ่ายคล่องสามารถเคลื่อนไหวได้ดียิ้มแย้มแจ่มใสยืนหลังตรงเพราะพลังงานบวกมันส่งไปที่ยีนวิธีการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดที่ท่านสามารถฝึกได้ทุกวินาทีคือการจัดการที่อารมณ์และความคิดครับสองสิ่งนี้เชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลาในการเปลี่ยนแปลงยีนเราจำเป็นต้องเปลี่ยนสัญญาณที่เราให้กับยีนผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังดูภาพนี้ Scale of Emotion ครับเป็นงานวิจัยของดร. ฮอว์กินส์ที่ว่าด้วยเรื่องของระดับพลังงานในแต่ละช่วงอารมณ์ท่านจะเห็นว่าในแต่ละอารมณ์ที่อยู่ฝั่งขวาจะมีตัวเลขที่คอยกำกับอยู่ฝั่งซ้ายหากอารมณ์ใดก็ตามที่มีค่าตัวเลขต่ำกว่า200คืออารมณ์ด้านลบทั้งสิ้นครับมีดังนี้ความละอายความรู้สึกผิดบาปความเบื่อหน่ายหรือความไม่เอาโลกนั่นเองความเศร้า grief นะครับความกลัวคือ fear desire คือตัณหาคำว่า desire ไม่ใช่แค่ความปรารถนามันคือตัณหาที่เป็นความอยากไม่ใช่ความมุ่งมั่นเป็นความอยากที่ปราศจากความมุ่งมั่นนี่คือ desire anger คือความโกรธแค้นและ pride ความหยิ่งทะนงต่ำกว่า pride ลงมาคืออารมณ์ด้านลบทั้งสิ้นส่วนอารมณ์ต่อไปคืออารมณ์ด้านบวก courage ความกล้าหาญความเป็นกลางความรู้สึกเป็นกลางปล่อยใจเป็นกลางไม่โอนเอ็นไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป willingness คือความเต็มใจ acceptance คือการโอบรับ reason คือการมีเหตุและมีผล love คือความรัก joy คือความปิติยินดี peace คือความสันติความสุขสงบและ enlightenment คือการตรัสรู้นี่คือระดับพลังงานของมนุษย์ครับทุกท่านและลองทบทวนดูว่าในแต่ละวันท่านตกอยู่ในอารมณ์ช่วงใดมากที่สุดหากท่านต้องการยกระดับเปลี่ยนแปลงยีนเปลี่ยนแปลง DNA ให้มีพลังงานรวมไปถึงจิตวิญญาณของท่านท่านจะต้องทำให้อารมณ์ของท่านอยู่เหนือกว่าสภาวะที่สูงกว่าระดับ200ขึ้นไปเท่านั้นเลยครับทุกอย่างในโลกคือพลังงานและพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันทุกสรรพสิ่งทำแบบนี้หมดเลยครับผมจะสรุปง่ายๆนะครับเผื่อบางท่านตามไม่ทันยิ่งอารมณ์อยู่ในระดับพลังงาน200ขึ้นไปมากเท่าไหร่พลังงานก็จะยิ่งสูงมากขึ้นตรงกันข้ามหากท่านปล่อยให้ตัวเองมีระดับอารมณ์ต่ำกว่า200บ่อยๆท่านจะเข้าสู่โหมด fight or flight สู้หรือหนีนั่นเองยิ่งอยู่โหมดนี้นานพลังงานจะยิ่งหายโหมดนั้นจะค่อยๆลดทอนพลังงานอย่างช้าๆนี่คือวิธีที่1วิธีการที่1ต่อไปครับวิธีการที่2 faith and visualize ขอท่านจงจินตนาการและท่านจะต้องศรัทธาในจินตนาการนั้นโลกเราถูกสร้างมาด้วยจินตนาการของใครบางคนสองพี่น้องตระกูลไรท์จินตนาการถึงโลกที่มนุษย์สามารถเดินบนอากาศเดินทางบนอากาศได้สตีฟจ็อบส์จินตนาการถึงวันที่มนุษย์ทุกคนมีคอมพิวเตอร์อยู่ในบ้านอับราฮัมลินคอล์นจินตนาการถึงโลกที่คนมีความเท่าเทียมและต่อต้านเรื่องของการมีทาสมาร์ตินลูเทอร์คิงจินตนาการถึงวันที่ชาวผิวดำวิ่งกับชาวผิวขาวกันอย่างสันติโทมัสอัลวาเอดิสันจินตนาการถึงโลกที่มีไฟใช้ในยามค่ำคืนทุกอย่างเกิดจากจินตนาการและบวกกับศรัทธาครับเมื่อใดก็ตามที่เราจินตนาการแล้วมีศรัทธาในจินตนาการนั้นปาฏิหาริย์จะเกิดกฎแห่งแรงดึงดูดจะทำงานทันทีพลังงานในความคิดเปลี่ยนและเมื่อพลังงานเปลี่ยนทุกสิ่งในโลกกายภาพย่อมเปลี่ยนคำถามก็คือแล้วถ้าเราจะจินตนาการเราจะต้องจินตนาการถึงอะไรจินตนาการภาพความสำเร็จของท่านครับและท่านจะต้องศรัทธาในสิ่งนั้นด้วยเพราะถ้าท่านไม่ศรัทธามันจะไม่เกิดทีนี้มันจะเป็นอีกตัวแปรที่สำคัญอย่างยิ่งหากสิ่งใดก็ตามที่เราจินตนาการแต่เราไม่ได้ศรัทธามันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราไม่สามารถศรัทธาในสิ่งที่เรารู้อยู่แก่ใจว่ามันขัดกับความเป็นจริงได้ดังนั้น
จินตนาการที่จะเกิดศรัทธาได้ย่อมอิงอยู่กับความเป็นจริงเสมอครับเพียงแค่ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ความเป็นจริงในปัจจุบันเท่านั้นเองแต่อนาคตมันเป็นไปได้จินตนาการที่เราศรัทธามักจะเชื่อมโยงอยู่กับความจริงที่เรารู้สึกได้ผมเลยจะขอนำประโยคหนึ่งจากไบเบิลมานะครับฮีบรูบทที่11ข้อที่1 Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังและความแน่ใจในสิ่งที่เราไม่เห็นกับแมทธิวบทที่17ข้อที่20 Truly I tell you if you have faith as small as mustard seed you can say to this mountain move from here to there and it will move nothing will be impossible for you เราบอกความจริงแต่ท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านมีความเชื่อเพียงเมล็ดมัสตาร์ดท่านสามารถบอกภูเขาลูกนี้ว่าจงย้ายจากที่นี่และไปอยู่ที่นั่นและมันจะย้ายไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับท่านพลังของศรัทธาและจินตนาการครับทุกท่านนี่คือวิธีที่2ภาพความสำเร็จของท่านเป็นอย่างไรและท่านได้จินตนาการถึงมันบ่อยแค่ไหนและท่านเชื่อมั่นในสิ่งนั้นมากน้อยเพียงใดมีแค่ท่านเท่านั้นครับที่จะเอาชนะหรือบรรลุวิธีนี้ได้วิธีที่3 meditation ครับสมาธิใช่ครับมันอาจจะเป็นวิธีที่ยากที่สุดสำหรับบางท่านสมาธิคือช่วงเวลาที่มนุษย์ได้กลับไปเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณมันคือช่วงเวลาเดียวในช่วงเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่เราพบกับความยุ่งเหยิง brain wave หรือคลื่นสมองของเรามักจะอยู่ในช่วงของเบต้าแต่เมื่อมนุษย์ทำสมาธิเขาจะเริ่มเข้าไปสู่คลื่นสมองอัลฟาทีตาไปจนถึงเดลต้าสำหรับคนที่เก่งมากๆนะครับและเมื่อคลื่นสมองนิ่งความคิดจะกระจ่างสติปัญญาจะเกิดแล้วการใช้ชีวิตจะราบรื่นมากขึ้นไม่ใช่ว่าคลื่นเบต้าไม่ดีครับเพียงแค่ว่าถ้าเราอยู่กับเขาบ่อยๆเราจะไม่สามารถกลับมาทบทวนเลยว่ามีอะไรที่เราจะพัฒนาได้บ้างมีอะไรที่เราต้องการหรือไม่ต้องการนั่นเองคำถามก็คือแล้วการทำสมาธิทำอย่างไรฝึกอย่างไรผมจะมี2ส่วนแล้วกันครับในช่วงระยะเวลานี้ที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่ผมกำลังร่างหลักสูตรที่จะเป็นหลักสูตรให้ทุกท่านสามารถมาร่วมกิจกรรมนี้ได้มันคือคอร์สยกระดับตัวตนและความสำเร็จด้วยพลังของอภิจิตครับนี่คือสิ่งที่ผมกับผู้ร่วมงานร่วมสร้างกันขึ้นมาในระยะเวลา 2-3 เดือนต่อจากนี้เราจะส่งต่อคอร์สเรียนนี้ให้กับทุกท่านซึ่งแน่นอนว่าเมื่อถึงเวลานั้นนี่จะเป็นอีกบทเรียนที่สำคัญยิ่งในชีวิตของท่านเพราะทั้งตัวผมและผู้ร่วมงานจะนำพาท่านไปสู่พลังนี้ครับอภิจิตรอหน่อยนะครับตอนนี้กำลังร่างหลักสูตรอยู่เป็นหลักสูตรที่เข้มข้นมากและแน่นอนครับพอพูดถึงเรื่องของการทำสมาธิเช่นเคยในคลิปของ The Supernatural ผมเคยให้ทำ10 นาทีแล้วก็นั่งสมาธิคลิปนี้เช่นเคยครับผมอยากให้คุณผู้ฟังนั่งสมาธิในแบบของ Placebo ไม่ต้องห่วงครับผมจะนั่งเป็นเพื่อนกับทุกท่านมันคือระยะเวลา10 นาที10 นาทีนี้หากท่านได้ทำท่านจะเข้าใจเพราะเมื่อเราเรียนเราจะรู้เมื่อเราจดเราจะจำและถ้าท่านได้ลงมือทำมันจะฝังลึกไปอยู่จิตใต้สำนึกของท่านหากท่านสามารถนั่งสมาธิกับผมได้อย่าพักผ่อนครับ10 นาทีต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามหาศาลยิ่งรูปแบบการนั่งสมาธิที่จะใช้พลังของ Placebo ก็คือหายใจปกติเลยครับแต่ระหว่างที่กำลังนั่งขอให้ท่านโฟกัสอยู่2 สิ่ง 1. คือจังหวะการเต้นของหัวใจและ 2. ความร้อนและความเย็นในลมหายใจของท่านทุกๆการเปลี่ยนผ่านของลมหายใจขอให้สัมผัสมันไว้ครับและจังหวะการเต้นของหัวใจก็ขอให้รับรู้ถึงมันไว้ตลอดเวลาเพราะนี่คือการอยู่ในโหมดที่ร่างกายสามารถเยียวยาตัวเองได้มากที่สุดเหตุผลจริงๆเพราะสภาวะที่ร่างกายเยียวยาได้มากที่สุดคือการที่มนุษย์ได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันครับลมหายใจของเขาจังหวะการเต้นหัวใจของเขาหรือแม้อากาศที่ผ่านรอบตัวเสียงรอบตัวก็ได้นั่นแหละครับถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเหล่านั้นได้ร่างกายจะสร้างสภาวะของการเยียวยาขึ้นมาและนั่นก็คือ Placebo รูปแบบที่ทรงพลังที่สุดถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งสมาธิร่วมกันนะครับขออนุญาตตั้งเวลาก่อนและหลังจากนี้ทุกท่านจะไม่ได้เห็นหน้าผมในคลิปนี้เฉยๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นเสียงให้ทุกท่านได้ฟังไปด้วยเรามาเริ่มกันครับ
เอาละครับคุณผู้ฟังเมื่อครู่นี้เราก็ได้ฝึกสมาธิเพื่อสร้างสภาวะที่เหมาะในการที่จะให้ร่างกายเยียวยาไปแล้วรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่มีโอกาสได้นั่งสมาธิกับคุณผู้ฟังเป็นครั้งที่สองแต่ผมมีคำถามหนึ่งที่อยากจะถามทุกท่านมากว่าทุกท่านเวลานั่งสมาธิในที่เงียบๆได้ยินเสียงแหลมๆในหูกันบ้างไหมครับคือผมได้ยินไม่ใช่อะไรแล้วผมก็ไม่รู้มันคือเสียงอะไรถ้าคุณผู้ฟังท่านใดได้ยินช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันคือเสียงอะไรแล้วก็วันนี้ครับรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากทุกท่านต้องการเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับในที่แห่งนั้นมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองไม่เว้นแม้แต่เรื่องของจิตวิทยามนุษย์ผมได้นำไปไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากเราจะได้มาเรียนรู้ในที่อย่างนั้นด้วยกันครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรอย่างยิ่งครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระสวัสดีครับ